ก็แดดมันร้อนคนไม่ใช่หุ่นยนต์ที่จะทนกับแดดทุกวันก็อยากจะซื้อหุ่นยนต์สักตัวเอาไว้ใช้ทั้งครัวใช้ขยันไปกดมันแต่ตัวหน้าหนาวตัวหุ่นยนต์หนุ่มสาวไม่ชอบหนาวอยากออกไปพิงเรามาเต้นด้วยกันจนสัมผัสได้กับหุ่นยนต์ผมไม่สับสนเต้นแบบคนเอามือลูบไถไอ้เราผมคนแรกเต้นแปลกๆแค่สันข้างในส่วนไอ้ร่างคนไทยไม่ใช่ใครที่ติดชิงโรรอรับได้เลยไปออกกินเพนสัญญาเป็นสัญญาตามเวลารอรับได้เลยรอรับได้เลยไทยของกินเพนสัญญาเป็นสัญญาตามเวลารอรับได้เลยก็แดดมัน Thank you.